ได้มันเป็นเส้นเมาเราต้องเอาเส้นเมาออกก่อนมาถ่ายรูปอันนี้ให้หน่อยสิบ้างมีบ้างมีบ้างถ่ายรูปมีบ้างเลยปลาสิงโตถ่ายมีบ้างที่นี่ดูปลาสิงโตที่นี่ให้บ้างได้ไหมคะนี่ปลาสิงโตนะครับพูดปลาสิงโตแล้วก็ปลาสีแบบนี้นะดีเลยนะดูไว้เดี๋ยวล็อกเจลลี่ฟิชดีดิลูกแม่งงเห็นเต็มเลยมาดูลูกน้ำเห็นไหมเนี่ยเอ้ามันไม่กินอ่ะมันเป็นลูกมันเหรอหรือมันกินนี่มันก็ลูกมันนะซีฮอสม้าน้ำอันนี้ลูกมันนี่เคยเห็นแล้วนะโอเคนี่มาได้เท่านั้นพึ่งตัวตลก คู่อะไรเนี่ย พึ่งตัวตลกแต่ว่าพึ่งสวยจังเลยไม่ใช่พึ่งสวยนะพึ่งตัวตลกแม่
ลามพ่อนั่นใช่ฉลามไม่สีเหลืองนะพ่อครับแม่ครับทำอะไรไปอ่ะทำอะไรไปอ่ะแม่ทำอะไรไปอ่ะพ่อ อ่าไม่ใช่เขาตัดหางออกมันมีพิษไงเวลานะดำน้ำไปมันจะเจาะมันจะเอาหางแทง พ่ออันนี้ได้เป็นพันอันตัวเล็กนะมันเป็นตัวใหญ่แต่ว่าทำไมหลังมันมีหนาม ก็มันไอหางมันคือพิษไงเขาเลยต้องตัดออกเพราะว่าเดี๋ยวเวลานักดำน้ำมีนางเลือกลงแล้วว่ายโดนแทง